ค่ะเรามาต่อตอนที่2กับเรื่องการนำระบบคุณภาพ QMS ไปใช้กับการฝึกอบรมเพื่อผลิตคอนโทรลเลอร์ให้ได้คุณภาพมาตรฐานตามที่กพทได้ให้การรับรองสถาบัน ATCTO ของเรากันนะคะ ก่อนที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้วิธีการนำระบบ QMS ไปใช้กับสถาบัน เรามาทำความเข้าใจกับโครงสร้างการทำงานภายในสถาบัน ATCTO กันสักนิดนะคะว่าการควบคุมคุณภาพนี้เป็นหน้าที่ของใครและใครบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทีนี้ในเรื่องของการควบคุมดูแลคุณภาพงานฝึกอบรมหากส่งมอบให้แต่ละศูนย์ควบคุมดูแลกันเองด้วยระบบงานที่ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำการควบคุมคุณภาพมาตรฐานของสถาบันในการทำงานคงจะยุ่งยากไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมคะดังนั้นการดำเนินการฝึกอบรมทั้งหมดนี้ทุกศูนย์ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสถาบัน ATCTO จะสามารถดำเนินการบนระบบและมาตรฐานเดียวกันได้อย่างไรนั้น คำตอบก็คือการดำเนินงานตามข้อกำหนดที่ระบุไว้ในคู่มือ TPM หรือ Training and Postures Manual ที่ทางสถาบัน ATCTO จัดทำขึ้นเพื่อใช้ในการกำกับดูแลมาตรฐานกระบวนการฝึกอบรมให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการฝึกอบรมภายในศูนย์ทุกคนดำเนินการบนมาตรฐานเดียวกัน โดยมีส่วนงานประกันคุณภาพ Quality Assurance หรือเรียกอย่างย่อว่า QA เข้ามาช่วยสถาบัน ATCTO ในการควบคุมคุณภาพกระบวนการฝึกอบรม ส่วนงาน QA จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้การผลิตคอนโทรลเลอร์ของสถาบัน ATCTO มีการประกันคุณภาพได้ว่าคอนโทรลเลอร์ที่จบกระบวนการฝึกอบรมจากสถาบันจะถูกส่งมอบให้กับทางฝั่ง Operation จะสามารถปฏิบัติงานได้ถูกต้องตาม Posture และเกิดความปลอดภัยสูงสุดแก่ผู้รับบริการนั่นเอง สำหรับการฝึกอบรมในหลักสูตรที่ได้รับการรับรองจากกพททั้ง8หลักสูตรจะอยู่ในการดูแลควบคุมคุณภาพภายใต้สถาบันฝึกอบรม ATCTO นี้เมื่อมีการดำเนินการใดที่ไม่เป็นไปตามขั้นตอนมาตรฐานที่ได้กำหนดไว้ใน TPM ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณสมบัติของครูผู้สอนที่ไม่ครบถ้วนตามที่ระบุไว้ใน TPM หรือจำนวนชั่วโมงการฝึกไม่ว่าจะเป็น Classroom หรือ SIM ที่มีจำนวนชั่วโมงไม่ครบตามที่กำหนดไว้ในคอร์สโมดูลหรือการลงข้อมูลการประเมินผู้เรียนใน Diary Training Record Form ไม่ครบหรือไม่ได้ลงชื่อผู้ประเมินลงในแบบฟอร์มเหล่านี้เป็นต้นนะคะไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามที่ทำให้กระบวนการฝึกอบรมไม่ได้คุณภาพมาตรฐานและไม่เป็นไปตามข้อกำหนดตามที่ระบุไว้ใน TPM ซึ่งเป็นข้อกำหนดที่ทุกท่านจะต้องติดตาม เพราะเป็นคู่มือการฝึกอบรมที่ใช้ควบคุมการดำเนินงานภายในสถาบัน ATCTO ที่จะส่งผลต่อคุณภาพงานฝึกอบรมทำให้ไม่ได้มาตรฐานแล้ว การตรวจสอบ Internal Audit จึงเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่มีความจำเป็นและสำคัญที่จะเข้ามาช่วยตรวจเช็คคุณภาพกระบวนการฝึกอบรมของทุกท่านว่าที่ทำกันอยู่นั้นมีข้อขัดข้องปัญหาอุปสรรคใดที่ต้องการการแก้ไขและต้องการการสนับสนุนทรัพยากรด้านใดเพิ่มเติมหรือไม่โดยทีมงาน QA จะเข้ามาช่วยตรวจสอบกระบวนการฝึกอบรมของ ATCTO ทุกขั้นตอนว่ามีสิ่งผิดปกติ ใดเกิดขึ้นจะช่วยค้นหาสาเหตุข้อขัดข้องที่ท่านเองทราบอยู่แล้วหรือไม่เคยทราบเลยก็ตามเมื่อพบว่ามีปัญหาเกิดขึ้นตรงจุดใดที่เป็นสาเหตุทำให้ขั้นตอนการดำเนินการนั้นๆไม่สอดคล้องเป็นไปตามข้อกำหนดหรือมาตรฐานที่วางไว้ทีมงาน QA ค่ะจะเป็นหน่วยงานที่ให้คำแนะนำกับทางศูนย์ฝึกอบรม เพื่อหาแนวทางแก้ไขป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำอีกกับศูนย์อื่นๆ การทำงานของทีม QA มันมีหน้าที่ช่วยตรวจหาสาเหตุเพื่อการปรับปรุงแก้ไขเท่านั้นนะคะ การคงมาตรฐานและรักษาไว้ซึ่งคุณภาพนั้นเป็นหน้าที่ของทุกท่าน ซึ่งจะแตกต่างกันไปตามบทบาทและหน้าที่ความรับผิดชอบ จะเห็นได้จากตัวอย่างบทบาทของ Course Director หรือผู้อำนวยการหลักสูตรก็จะมีหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลการดำเนินการจัดฝึกอบรมตั้งแต่เริ่มต้นหลักสูตรจนจบให้เป็นไปตามข้อกำหนดที่เขียนไว้ใน TPM และเป็นไปตามโปรแกรมที่ส่งเรื่องขอเปิดหลักสูตรไว้กับทางกพท
สำหรับ Instructor ครูผู้สอนนอกจากการสอนแล้วยังต้องมีหน้าที่ในการคอยติดตามอัปเดตเอกสารต่างๆค่ะที่เกี่ยวข้องกับการฝึกอบรมและทำการทบทวนมาตรฐานการสอนก่อนส่งต่อความรู้ให้กับผู้เรียนแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งแต่ละหน้าที่ล้วนมีบทบาทสำคัญกับการรักษาคุณภาพและมาตรฐานการฝึกอบรมของเรานะคะจะแตกต่างกันไปตามความรับผิดชอบซึ่งสามารถศึกษาได้จากเล่ม TPM ในหัวข้อที่ 1.8จะเป็นเรื่องของบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดฝึกอบรมในสถาบัน ATCTO ของเราค่ะ ฟังมาถึงตรงจุดนี้แล้วทุกท่านเริ่มเห็นความสนุกกับภารกิจที่ท้าทายที่สำคัญที่รออยู่ข้างหน้ากันแล้วใช่ไหมคะ จากที่ทุกท่านได้มีความเข้าใจกับขั้นตอนการทำงานของวงจร PDCA กันมาพอสมควรแล้ว เรามาดูแนวทางการนำวงจร PDCA ไปใช้ร่วมกับระบบการจัดการคุณภาพมาตรฐาน ISO 9001กันต่อเลยดีกว่านะคะว่าจะมีวิธีการนำไปใช้ได้อย่างไรด้วยวิธีใดบ้างและเราจะใช้งานกันอย่างไร ค่ะจากการบรรยายในตอนต้นคิดว่าทุกท่านคงพอจะเข้าใจกับข้อกำหนดของระบบ ISO 9001ทั้ง10ข้อกำหนดไปเรียบร้อยแล้วและเป็นที่ทราบกันแล้วนะคะว่ากับข้อกำหนดระบบ ISO ในข้อที่1 2และ3เป็นเรื่องทั่วไปในที่นี้จะไม่ขอกล่าวถึงซ้ำอีกนะคะ เราจะให้ความสนใจกับข้อกำหนด ISO ในข้อที่ 4 จนถึงข้อที่ 10 โดยจะนำวงจร Deming หรือวงจร PDCA มาช่วยในการจัดการควบคุมคุณภาพภายในสถาบัน ATCTO ของเรากันค่ะ จากภาพในแต่ละขั้นตอนของวงจร PDCA จะเห็นว่ามีข้อกำหนด ISO ใดเกิดขึ้นในแต่ละขั้นตอนบ้าง เราจะมาเริ่มกับขั้นตอนแรกกับการวางแผนกันเลยนะคะ ขั้นตอน P Plan การวางแผน ในขั้นตอนการวางแผนนี้ Head of Training หรือผู้อำนวยการกองพัฒนาทรัพยากรบุคคลด้านปฏิบัติการจะเป็นผู้ควบคุมดูแลฝึกอบรมในภาพรวมของ ATCTO มีการประสานงานร่วมกับ ISM ผู้อำนวยการศูนย์ทุกศูนย์เพื่อวางแผนฝึกอบรมประจำปี ผลิตและพัฒนาคอนโทรลเลอร์ให้ได้คุณภาพตามความต้องการของทางด้าน Operation ของแต่ละศูนย์ ซึ่งกว่าจะได้ออกมาเป็นแผนฝึกอบรมประจำปีนั้น ทางศูนย์จะต้องมีการรวบรวมข้อมูลในการวางแผนดำเนินการจัดฝึกอบรม โดยจะต้องดูในเรื่องของสภาพแวดล้อม บริบทองค์กร ซึ่งเป็นข้อกำหนด ISO ข้อที่ 4 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายวิสัยทัศน์ของบริษัทร่วมด้วย เพื่อให้แผนดำเนินงานฝึกอบรมมีเป้าหมายที่สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันกับขององค์กร โดยการดำเนินการฝึกอบรม ATCTO ของเราจะดำเนินการให้มีความสอดคล้องกับเป้าหมายของบริษัทที่มุ่งเน้นการสร้างบุคลากรมืออาชีพ สถาบัน ATCTO จะเป็นศูนย์กลางการฝึกอบรมที่ผลิตคอนโทรลเลอร์ให้ได้มาตรฐานและมีคุณภาพ เพื่อส่งต่อให้กับฝั่งปฏิบัติการ Operation ด้วยกระบวนการเรียนการสอนที่ได้มาตรฐานตาม TPM ซึ่งเป็นไปตามกฎระเบียบข้อกำหนดของกปทที่มีความสอดคล้องตามแนวทางของ ICAO ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายวิสัยทัศน์ของบริษัท requirement ของกพทหรือ need ความต้องการคอนโทรลเลอร์ทางด้านปฏิบัติการที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าทางด้านความปลอดภัยได้อย่างยอดเยี่ยมนี้ล้วนเป็นข้อมูลในส่วนของ Input เพื่อใช้วางแผนในส่วนของข้อกำหนดข้อที่ 6 ต่อไป ก่อนที่จะไปถึงเรื่องการวางแผนงานนั้นมีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นหลักและเป็นหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนระบบคุณภาพนโยบายและแผนงานด้านคุณภาพจะไม่สามารถนำไปปฏิบัติลงลึกได้อย่างจริงจังเต็มที่หากขาดซึ่งผู้นำที่มีความมุ่งมั่นและใส่ใจกับการพัฒนาคุณภาพ ตามข้อกำหนดข้อที่ 5 นี้ ผู้นำจะต้องเป็นผู้กำหนดทิศทางการดำเนินงานคุณภาพให้มีความชัดเจนเป็นรูปธรรม พร้อมทั้งต้องช่วยผลักดันแผนงานให้สำเร็จ อาทิศูนย์ฝึกอบรมจำเป็นต้องมีผู้นำอย่างผู้อำนวยการศูนย์ซึ่งมีตำแหน่งเป็น Instructional Services Manager หรือ ISM ของสถาบัน ATCTO ที่ประจำแต่ละศูนย์
และเป็นผู้ให้การสนับสนุนทรัพยากรที่จำเป็นสำหรับการฝึกอบรมอาทิการพิจารณาจัดสรรอินสตรัคเตอร์ทั้งในส่วนของ Classroom, Sim, OJT ในฝั่งปฏิบัติการมาช่วยสอนหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการอนุมัติจัดสรรงบประมาณสำหรับการซ่อมบำรุงอุปกรณ์ที่ใช้ในการฝึกอบรมพร้อมทั้งขอให้การช่วยเหลือเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างฝึกอบรมหรือตลอดการฝึกอบรมกันเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้น ISM จึงเป็นผู้นำประจำศูนย์ที่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางการดำเนินงานระบบคุณภาพงานฝึกอบรมให้เกิดขึ้นภายในศูนย์เป็นผู้ที่คอยกระตุ้นส่งเสริมและสร้างระบบคุณภาพให้บุคลากรในโครงสร้างฝึกอบรมทุกคนได้มีส่วนร่วมมีการส่งต่อและสื่อสารให้พนักงานทุกคนรับทราบนโยบายคุณภาพโดยทั่วกันเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงาน ได้รับทราบเข้าใจมีความตระหนักรู้ในบทบาทและหน้าที่ของตนสามารถดำเนินงานคุณภาพในส่วนความรับผิดชอบของตนเองได้ ค่ะเมื่อทุกศูนย์ได้ทำการทบทวนวิสัยทัศน์ของบริษัทและรับทราบทิศทางแผนงานคุณภาพที่ชัดเจนจาก ISM ผู้บริหารศูนย์แล้ว การวางแผนงานกับข้อกำหนด ISO ข้อที่ 6 จึงเป็นการเริ่มต้นวางแนวปฏิบัติเพื่อไปถึงจุดเป้าหมาย ซึ่งเป้าหมายที่ทุกศูนย์จะต้องทำให้ได้ก็คือการคิดหาวิธีในการผลิตคอนโทรลเลอร์ให้ได้คุณภาพตาม requirement ของฝ่าย Operation และต้องมีจำนวนที่เหมาะสมเพียงพอต่อการปฏิบัติงานด้วย คราวนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่าสถาบัน ATCTO ของเรานั้นจะต้องวางแผนจัดฝึกอบรมกับหลักสูตรใดบ้างเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้กันค่ะ เมื่อมีเป้าหมายการอบรมที่แน่ชัดแล้ว แต่ละศูนย์จะต้องกลับไปทบทวนดูอัตรากำลังนะคะว่าคอนโทรลเลอร์ที่มีอยู่ปัจจุบันและต่อไปในอีก 5 ปีหรือ 10 ปีข้างหน้านั้นจะมีกลุ่มผู้เกษียณหรือการปรับเลื่อนตำแหน่งและอื่นๆที่ส่งผลกระทบต่อจำนวนคอนโทรลเลอร์ที่ปฏิบัติงานในแต่ละตำแหน่งยังคงมีจำนวนเพียงพอในการทำงานอยู่หรือไม่ จะต้องเร่งพัฒนาฝึกคอนโทรลเลอร์เพิ่มอีกจำนวนเท่าไหร่เพื่อมาเติมให้เพียงพอกับการทำงานไม่ให้เกิดหรือลดภาระ workload ที่อาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงในการปฏิบัติงานให้ได้มากที่สุดและเมื่อทราบแผนอัตรากำลังแล้วก็จะนำมากำหนดจัดทำแผนฝึกอบรมเพื่อผลิตคอนโทรลเลอร์และพัฒนา competency ของแต่ละตำแหน่งในแต่ละปี ดังนั้นการดำเนินการให้ได้ตามแผนเพื่อไม่ให้ลูกค้าด้านปฏิบัติการของเราขาดแคลนผู้ปฏิบัติงานและเมื่อดูจากหลักสูตรที่ผ่านการรับรองจากกพทงานฝึกอบรมของเราสามารถแบ่งหลักสูตรที่ต้องพัฒนาให้ได้ตามเป้าหมายออกเป็น2 กลุ่มด้วยกันนะคะ กับกลุ่มแรกเป็นการผลิตและพัฒนาคอนโทรลเลอร์ให้ได้ตามความต้องการและมีเพียงพอต่อการปฏิบัติงานในแต่ละตำแหน่งของทางด้าน Operation กับหลักสูตรที่เป็น Unit Training สำหรับกลุ่มที่2จะเป็นการพัฒนา Competency ค่ะให้กับกลุ่มคุณครูในส่วนของ Classroom Simulator และ OTT กับหลักสูตร Development Training ค่ะ ผ่านขั้นตอนการวางแผนมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาต่อกันกับขั้นตอนของดูหรือการปฏิบัติตามแผนที่จะมีข้อกำหนด ISO ข้อที่ 7 และ 8 อยู่ในขั้นตอนนี้ สำหรับขั้นตอนการปฏิบัติตามแผนในข้อกำหนด ISO ข้อที่ 7 เรื่องการสนับสนุนนี้จะถูกจัดเตรียมโดย CD ผู้อำนวยการหลักสูตรเป็นหลักเลยนะคะ CD จะเป็นผู้มองภาพรวมของการจัดหลักสูตรต้องวางแผนงานและจัดสรรทรัพยากรที่จำเป็นในการอบรมไม่ว่าจะเป็นคัดสรรทีมงานครูที่มีคุณสมบัติตามที่ระบุไว้ในคอร์สแมน u a l มาช่วยสอนในภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติ รวมถึงช่วงการฝึก OJT ด้วย พร้อมทั้งจัดเตรียมสถานที่ อุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้พร้อมในการฝึกอบรม ซึ่งการจัดสรรทรัพยากรเหล่านี้ หากไม่เป็นไปตามแผนงานที่วางเอาไว้ อาจจะเป็นด้วยสาเหตุในเรื่องของครูผู้สอนในฝั่ง Operation ไม่สามารถออกมาช่วยสอนได้ หรือผู้เรียนไม่สามารถเข้ารับการอบรมได้ตามกำหนดเวลาให้ครบทุกคนได้เป็นต้น อุปสรรคที่เกิดขึ้นทั้งก่อนระหว่างฝึกอบรมจำเป็นต้องการการสนับสนุนและช่วยแก้ไขปัญหาจาก ISM ร่วมด้วยนะคะ
เพื่อให้แผนงานเกิดประสิทธิภาพบรรลุเป้าหมายและไม่กระทบกับแผนงานอื่นๆตามมาค่ะ เมื่อมีแผน มีทรัพยากร กำหนดวันทุกอย่างถูกจัดเตรียมไว้พร้อมแล้ว ก็จะเข้าสู่การดำเนินงาน ซึ่งจะเป็นข้อกำหนดไอโซข้อที่8การจัดฝึกอบรมเราจะต้องควบคุมคุณภาพกันตั้งแต่เริ่มกระบวนการสอนกันเลยทีเดียวนะคะ ครูผู้สอนหรือ Instructor จะต้องคัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติที่มีความพร้อมในเรื่องความรู้ทักษะการสอนการใช้สื่อการสอนและสามารถจัดทำสื่อการสอนที่เหมาะสมเพื่อส่งต่อความรู้ทฤษฎีให้กับผู้เรียนได้เข้าใจและสามารถฝึกปฏิบัติในช่วงซิมและ OJT ให้ผู้เรียนสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพโดย Instructor จะต้องทำการทบทวนบทเรียนก่อนเริ่มสอน มีการดำเนินการสอนให้เป็นไปตามโมดูลแพลนที่กำหนดไว้ในคอร์สแมน u a l และต้องทำการประเมินผู้เรียนตามกระบวนการที่กำหนดไว้ในแต่ละโมดูลเมื่อคุณครูได้ทำการประเมินผู้เรียนแล้วก็ควรให้ผู้เรียนฟีดแบ็กการเรียนกลับมาด้วยโดยการประเมินคุณครูผู้สอนและประเมินการดำเนินการจัดหลักสูตรไปพร้อมกันเพื่อนำข้อมูลที่ได้กลับมาพัฒนาปรับปรุงคุณภาพหลักสูตรต่อไป ในส่วนการดำเนินงานนี้ไม่ใช่ว่าสอนจบหลักสูตรแล้วทุกอย่างจะเรียบร้อยนะคะยังคงมีการดำเนินงานในส่วนของ Back Office ที่จะต้องทำการบันทึกจัดเก็บเอกสารที่เป็นหลักฐานสำคัญของการฝึกอบรมต่างๆเอาไว้ ตามที่ระบุไว้ใน TPM จึงจำเป็นค่ะ จะต้องมีผู้ที่ทำหน้าที่ Document Control ประจำศูนย์ที่คอยช่วยดูแลจัดเก็บข้อมูลในส่วนนี้ด้วยสำหรับการดำเนินการอีกขั้นตอนหนึ่งที่ไม่ควรละเลยก็คือกระบวนการ Refresher ครูผู้สอนก่อนเริ่มฝึกอบรมซึ่งสำคัญมากนะคะกพทเคยมาออดิตการสอนของเราและพบว่าเอกสารที่ใช้อ้างอิงในการสอนกับที่เราใช้ดำเนินการเป็นคนละเวอร์ชัน ดังนั้นควรทำการทบทวนและอัปเดต Document และ Annex ต่างๆ ก่อนที่จะเริ่มทำการสอนจริง และต้องทำแบบทดสอบภาคทฤษฎีมากกว่า1ชุด เพื่อใช้ประเมินความรู้ความเข้าใจของผู้เรียน รวมถึงขั้นตอนการประเมินภาคปฏิบัติซิมหรือ OJT ที่คุณครูผู้ประเมินจะต้องมีเกณฑ์ที่ใช้ประเมินด้วยมาตรฐานเดียวกัน ผลการประเมินที่ได้ก็ควรจะออกมาใกล้เคียงกันไม่ว่าจะถูกประเมินโดยคุณครูท่านใดก็ตามจะเห็นได้ว่าการผลิตคอนโทรลเลอร์อินสตรัคเตอร์มีบทบาทและมีความสำคัญต่อกระบวนการฝึกอบรมมากจริงๆค่ะ มาต่อกับขั้นตอน 4 เช็คการตรวจสอบสำหรับการทำงานใดๆ ถ้าไม่มีขั้นตอนของการเช็คตรวจสอบก็จะไม่สามารถทราบได้เลยนะคะว่าสิ่งที่ได้ทำไปแล้วบรรลุผลสำเร็จได้ตามเป้าหมายอยู่ในระดับใดในขั้นตอนการตรวจสอบนี้จะมีข้อกำหนด ISO ข้อที่9การประเมินสมรรถนะที่จะตรวจสอบว่าการจัดฝึกอบรมของ ATCTO มีประสิทธิภาพเป็นไปตามข้อกำหนดแผนงานที่วางไว้หรือไม่ สำหรับขั้นตอนนี้นอกจากจะมีการดำเนินการตรวจสอบประเมินผลกันภายในทีมผู้จัดฝึกอบรมแล้วยังมีทีม QA ที่จะเข้ามาช่วยตรวจสอบโดยทำการ Internal Audit ว่ากระบวนการฝึกอบรมของ ATCTO มีการดำเนินการเป็นไปตามขั้นตอนครบถ้วนได้มาตรฐานและมีคุณภาพตามที่กำหนดไว้หรือไม่หากมีส่วนใดที่ยังดำเนินการไม่สมบูรณ์ก็จะแนะนำค่ะ ให้ไปปรับปรุงแก้ไข ส่วนในรายละเอียดของการทำงานของทีม QA จะมีอะไรบ้างนั้น รอติดตามกันในช่วงสุดท้ายของหลักสูตรกันต่อนะคะ ค่ะเรามาจบกันที่ขั้นตอนสุดท้ายของวงจร Deming Cycle กับขั้นตอน Act หรือ Action การปรับปรุงการดำเนินงานกันนะคะ Action เป็นการดำเนินงานบนพื้นฐานของการตรวจสอบเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพของกระบวนการจะตรงกับข้อกำหนด ISO ข้อที่ 10ในเรื่องการปรับปรุงขั้นตอนนี้จะเป็นการนำเอาผลที่ได้จากการประเมินสมรรถนะในขั้นตอนของการตรวจสอบ 4. มาปรับปรุงประสิทธิภาพแผนดำเนินการกระบวนการจัดการว่ามีขั้นตอนใดที่จัดการยังไม่ดีพอไม่เป็นไปตามข้อกำหนดใน TPM บ้างจะต้องนำผลที่ได้นั้นกลับมาทบทวนว่า
ระบบคุณภาพของเราที่ทำกันอยู่นั้นมีความเหมาะสมแล้วหรือไม่เพื่อให้กระบวนการฝึกอบรม ATCDO คงไว้ซึ่งมาตรฐานและได้รับการพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่องและสิ่งที่ทำนี้จะส่งผลต่อคุณภาพการให้บริการการเดินอากาศในท้ายที่สุด จากที่ได้ทำความเข้าใจขั้นตอนการฝึกอบรมในภาพรวมแล้วจะเห็นได้ค่ะว่าทุกท่านในที่นี้ล้วนมีบทบาทสำคัญต่อระบบการจัดการคุณภาพ QMS ของสถาบันฝึกอบรม ATCTO ทั้งสิ้นการดำเนินการฝึกอบรมของสถาบัน ATCTO นี้ยังคงต้องรักษามาตรฐานตามตัวบทกฎหมายข้อกำหนดและระเบียบต่างๆทางด้านการบินเพื่อส่งต่องานบริการการเดินอากาศที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าทั้งภายในและภายนอก ให้ได้รับความพึงพอใจสูงสุดค่ะ เมื่อมาถึงการบรรยายในช่วงสุดท้ายนี้ทุกท่านจะเห็นว่างานที่มีคุณภาพย่อมเกิดจากกระบวนการทำงานที่มีคุณภาพผู้บริหารที่รู้เท่าทันและมีสายตาที่ยาวไกลก็จะเอาใจใส่ค่ะต่อการปรับปรุงคุณภาพกระบวนการทำงานรวมทั้งสร้างระบบการบริหารที่ช่วยส่งเสริมความตระหนักรู้และพฤติกรรมของพนักงานให้เอาใจใส่ต่อการปรับปรุงคุณภาพกระบวนการทำงานตามไปด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้ขอฝากหลักการดำเนินงานคุณภาพฉบับย่อไว้กับทุกท่านนำไปรักษาคุณภาพงานฝึกอบรมของเราให้มีการพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่องและดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะพูดในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณพูดสามารถพิสูจน์ได้ตอบสนองต่อปัญหาและดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ นับจากนี้ไปเรามาช่วยกันพัฒนางานฝึกอบรมของเราให้ได้มาตรฐานตอบโจทย์เป้าหมายการเป็นองค์กรที่ให้บริการการเดินอากาศด้วยคุณภาพสูงสุดอย่างยั่งยืนเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคด้วยผลงานของทุกท่านในที่นี้นะคะขอบคุณค่ะ